ในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่อยู่ในตำราไอแซคนิวตันโยฮันเนสเคปเลอร์และโรเบิร์ตบอยได้รับการยกย่องในฐานะผู้บุกเบิกวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อัจฉริยะเหล่านี้ถูกนำเสนอในฐานะผู้ที่ใช้เหตุผลเหนือกว่าความเชื่อโบราณผู้วางรากฐานสำหรับโลกแห่งเทคโนโลยีที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันแต่การศึกษาเอกสารอีกฝากฝั่งที่อยู่นอกตำราประวัติศาสตร์กลับเผยให้เห็นความจริงที่น่าประหลาดใจบรรดาอัจฉริยะเหล่านี้มีชีวิตอีกแบบที่ไม่ได้ถูกเล่าให้ฟังพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตกับการศึกษาศาสตร์ที่เรามักเรียกกันว่าเวทมนต์มากกว่าการค้นพบนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ถูกเขียนขึ้นอย่างไรและอะไรคือความจริงที่ถูกซ่อนไว้การเปิดเผยเรื่องราวที่แท้จริงของอัจฉริยะเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับต้นกำเนิดวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่างไรติดตามความลับอีกด้านของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่กันครับในห้องใต้ดินของบ้านนิวตันมีห้องทดลองลับที่เต็มไปด้วยเตาหลอมสารเคมีแปลกๆและอุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุที่ซับซ้อนนิวตันไม่ได้ใช้ห้องนี้เพื่อศึกษาแรงโน้มถ่วงแต่เพื่อค้นหาสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นความลับสูงสุดของธรรมชาตินั่นคือ Philosopher's Stone หรือศิลาอาถรรพ์สำหรับนิวตันแล้วศิลาอาถรรพ์ไม่ใช่เพียงสิ่งที่สามารถเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองคำแต่เป็นความลับที่จะทำให้เขาเข้าใจถึงโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลและที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเชื่อมั่นว่ามันจะมอบชีวิตนิรันดร์ให้กับผู้ที่ค้นพบมันได้สำเร็จไอแซคนิวตันเขียนเรื่องฟิสิกส์เพียงครึ่งล้านคำแต่เขียนเรื่องเล่นแร่แปรธาตุถึง1ล้านคำและเขียนเรื่องเทววิทยาถึง2ล้านคำนั่นหมายความว่าในความคิดของนิวตันฟิสิกส์กลับเป็นสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุดในปี 1936 ได้มีการเปิดเผยเอกสารของการเล่นแร่แปรธาตุของนิวตันในการประมูลของซัตเทบีถึง329ชุดซึ่งเป็นเอกสารที่เขียนด้วยลายมือของนิวตันเองโดยมากกว่า1ใน3นั้นเต็มไปด้วยเนื้อหาการเล่นแร่แปรธาตุเอกสารเหล่านี้เคยถูกระบุว่าไม่เหมาะสมต่อการตีพิมพ์เมื่อนิวตันเสียชีวิตในปี 1727 ได้ถูกซ่อนไว้ในคอลเลกชันส่วนตัวเป็นเวลาหลายทศวรรษเป้าหมายแท้จริงของนิวตันจึงไม่ใช่แค่การอธิบายว่าเพราะเหตุใดแอปเปิลถึงตกลงมาบนพื้นโลกแต่เป็นการค้นหาความเป็นอมตะการที่เขาค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงอาจจะเป็นเพียงผลพลอยได้จากการศึกษาเรื่องลึกลับเหล่านี้เพราะเขาเชื่อว่าธรรมชาติทั้งหมดนั้นเชื่อมโยงกันด้วยแรงที่ซ่อนอยู่และแรงโน้มถ่วงนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบใหญ่ที่ซับซ้อนกว่ามากนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังจอห์นเมนาร์ดเคนส์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประมูลเอกสารเหล่านี้ได้กล่าวคำว่านิวตันไม่ใช่คนแรกของยุคแห่งเหตุผลแต่เขาเป็นนักเวทมนต์คนสุดท้ายก่อนที่โยฮันเนสเคปเลอร์จะกลายเป็นบิดาแห่งดาราศาสตร์สมัยใหม่เขาเป็นนักโหราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วยุโรปเคปเลอร์สร้างแผนภูมิดวงชะตาให้กับลูกค้าหลายร้อยคนตั้งแต่เกษตรกรไปจนถึงขุนนางและกษัตริย์โดยหลักฐานว่าเขาเป็นนักโหราศาสตร์ชื่อดังมาจากหลายแหล่งที่น่าเชื่อถือรวมถึงเอกสารต้นฉบับบันทึกราชสำนักและการรวบรวมงานโหราศาสตร์ของเขาเองโยฮันเนสเคปเลอร์เริ่มต้นเส้นทางโหราศาสตร์ตั้งแต่ปี 1586 ด้วยการตรวจดวงชะตาให้กับขุนนางออสเตรียหลังจากนั้นในปี 1601 เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นนักคณิตศาสตร์และโหราศาสตร์ประจำราชสำนักจักรพรรดิรูดอล์ฟที่ 2 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ต่อเนื่องถึงจักรพรรดิแมทเทียสและเฟอร์ดินานด์ที่ 2 ตลอดชีวิตของเขาเคยตรวจสอบดวงชะตาให้กับผู้คนกว่า 800 คนเผยแพร่ปฏิทินโหราศาสตร์ประจำปีที่ได้รับความนิยมกว่า 3 ทศวรรษและให้คำปรึกษาแก่บุคคลสำคัญอย่างนายพลวัลเลนสไตน์โดยผลงานโหราศาสตร์ของเคปเลอร์นั้นยังคงได้รับการยอมรับและเก็บรักษาไว้จนถึงปัจจุบันสำหรับเคปเลอร์การดูดวงไม่ใช่เรื่องหลอกลวงแต่เป็นดาราศาสตร์ประยุกต์อย่างแท้จริงเขาเชื่อว่าดาราศาสตร์คือการศึกษาว่าดาวเคราะห์เคลื่อนที่อย่างไรส่วนโหราศาสตร์คือการศึกษาว่าเราจะใช้ข้อมูลนั้นให้เป็นประโยชน์อย่างไรการที่เขาค้นพบกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ทั้ง3ข้อไม่ได้เกิดจากความอยากรู้ทางวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวแต่เพราะเขาต้องการทำให้การทำนายทางโหราศาสตร์แม่นยำยิ่งขึ้นหากเขาสามารถคำนวณตำแหน่งดาวเคราะห์ได้อย่างแม่นยำเขาก็จะสามารถดูดวงให้ลูกค้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้น น
โรเบิร์ตบอยผู้ที่โลกยกย่องในฐานะบิดาแห่งเคมีสมัยใหม่กลับมีความหลงใหลในการเล่นแร่แปรธาตุไม่แพ้นิวตันบอยนั้นเชื่อมั่นว่าการแปรธาตุเป็นไปได้จริงและเขาใช้เวลาทั้งชีวิตในการพยายามเปลี่ยนโลหะธรรมดาให้กลายเป็นทองคำโรเบิร์ตบอยเป็นผู้ที่หลงใหลในศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุอย่างแท้จริงทั้งจากการบันทึกงานเขียนส่วนตัวและผลงานที่ตีพิมพ์ของเขาเองซึ่งมักกล่าวถึงกระบวนการแปรธาตุและการค้นหาศิลาอาถรรพ์โดยเขายอมรับอย่างเปิดเผยว่าได้เห็นการเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำและเคยได้รับสารลึกลับที่เชื่อว่าใช้ในการแปรธาตุจากชายลึกลับคนหนึ่งนอกจากนี้บอยยังลงทุนทั้งเวลาและทรัพย์สินจำนวนมากในการทดลองและค้นคว้าด้านนี้ความสนใจของบอยยังปรากฏชัดเจนจากการร่วมมือกับนักเล่นแร่แปรธาตุชื่อดังในยุคนั้นอย่างจอร์จ สตาร์คีและการที่เขาเลือกเก็บงำเทคนิคบางอย่างไว้เป็นความลับตามธรรมเนียมของนักเล่นแร่แปรธาตุทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าความหลงใหลของบอยในศาสตร์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสนใจผิวเผินแต่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการทดลองและการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเขาตลอดชีวิตสิ่งที่น่าสนใจคือวิธีการของบอยในการทำการทดลองเล่นแร่แปรธาตุกลับเป็นรากฐานของวิธีทางเคมีสมัยใหม่เขาเป็นหนึ่งในนักปราชญ์ไม่กี่คนในยุคกลางที่เชื่อว่าการทดลองเป็นส่วนสำคัญของการศึกษาธรรมชาติขณะที่นักปรัชญาส่วนใหญ่เชื่อว่าการทดลองนั้นเป็นเพียงการบังคับดัดแปลงธรรมชาติบอยจึงใช้เวลาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการสร้างเตาหลอมเครื่องมือกลั่นและอุปกรณ์เคมีต่างๆเขาบันทึกการทดลองทุกครั้งอย่างพิถีพิถันใช้สัญลักษณ์ลึกลับและรหัสเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นขโมยความลับของเขาไปแม้ว่าบอยจะไม่เคยสำเร็จในการเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองแต่ว่าการทดลองเหล่านี้ทำให้เขาค้นพบพฤติกรรมของแก๊สต่างๆรวมถึงกฎของบอยที่เราเรียนกันอยู่ในปัจจุบันการที่เขาศึกษาการเผาไหม้เพื่อหาความลับของออกซิเจนก็เป็นส่วนหนึ่งของการค้นหาศิลาอาถรรพ์โลกอีกใบของบอยนั้นแสดงให้เห็นว่าความหลงใหลในเรื่องลึกลับไม่ได้ขัดแย้งกับการเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เขาทำการทดลองและค้นพบอย่างไม่หยุดหย่อนฟรานซิส เบคอนผู้ที่โลกจดจำในฐานะนักปรัชญาแห่งวิทยาศาสตร์และผู้วางรากฐานวิธีการทดลองเขามีทัศนคติที่น่าสนใจต่อศาสตร์เวทมนต์เบคอนไม่ได้ดูถูกหรือปฏิเสธนักเล่นแร่แปรธาตุและนักเวทมนต์แต่กลับชื่นชมพวกเขาสิ่งที่เบคอนชื่นชมคือความสามารถของนักเล่นแร่แปรธาตุและนักเวทในการเข้าใจและควบคุมธรรมชาติเบคอนเชื่อมั่นว่าเราควรศึกษาธรรมชาติเพื่อควบคุมพลังของมันให้เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติและเขาเห็นว่านักเล่นแร่แปรธาตุกับนักเวทเป็นผู้ที่เข้าใจหลักการนี้ดีที่สุดสิ่งที่เบคอนไม่ชอบในศาสตร์เวทมนต์ไม่ใช่เป้าหมายหรือความเชื่อหรือแม้แต่ความไร้เหตุผลแต่ว่าเป็นความลับเบคอนเชื่อว่าความรู้ประเภทนี้ควรเปิดเผยและใช้ประโยชน์ได้ทุกคนไม่ใช่เก็บซ่อนไว้เฉพาะกลุ่มคนเล็กๆที่อ้างว่าตนเองเป็นผู้รู้เบคอนต้องการทำให้เวทมนต์และการเล่นแร่แปรธาตุมีความเข้มงวดเป็นระบบเปิดเผยและโปร่งใสมากขึ้นเขาไม่ปฏิเสธแต่นำมันมาวางบนรากฐานที่เหมาะสมวิสัยทัศน์ของเบคอนนี้อาจจะเป็นต้นแบบที่แท้จริงของระบบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่การเปลี่ยนความรู้ที่ทำกันอย่างลับๆให้กลายเป็นความรู้สาธารณะการทำให้กระบวนการลึกลับกลายเป็นวิธีการที่ทุกคนตรวจสอบได้การเปลี่ยนผ่านจากศาสตร์เวทมนต์สู่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่เป็นกระบวนการค่อยเป็นค่อยไปที่มีการคัดเลือกอย่างระมัดระวังตลอดศตวรรษที่17วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค่อยๆหยิบยกเฉพาะส่วนที่สมเหตุสมผลจากศาสตร์เวทมนต์แล้วตีความใหม่ด้วยกรอบความคิดเชิงกลไกและคณิตศาสตร์กระบวนการวิทยาศาสตร์ใช้วิธีการทดลองการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบการศึกษาคุณสมบัติของสสารการใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนและจิตวิญญาณในการค้นหาความลับของธรรมชาติแต่ทิ้งส่วนที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อวิญญาณการใช้สัญลักษณ์ลึกลับและการเชื่อมโยงกับเทววิทยาแม้แต่การใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนเพื่อเปิดเผยสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเช่นกล้องจุลทรรศน์กล้องโทรทัศน์หรือเครื่องตรวจวัดต่างๆก็มีรากฐานมาจากการที่นักเวทพยายามใช้เครื่องมือลึกลับเพื่อมองเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นส่วนที่ถูกทิ้งนี้ไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิงแต่ถูกตัดขาดจากสายหลักของวิทยาศาสตร์และกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเรื่องลึกลับหรือไสยศาสตร์ทำให้ดูเหมือนว่าวิทยาศาสตร์กับเวทมนต์นั้นเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว
วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เกิดจากการปรับปรุงและคัดกรองศาสตร์เวทมนต์มากกว่าการปฏิเสธมันขณะที่การตีความประวัติศาสตร์สมัยใหม่นี้กลับทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าวิทยาศาสตร์เกิดจากการต่อต้านความเชื่อเดิมทั้งที่ความเป็นจริงแล้ววิทยาศาสตร์เกิดจากการต่อยอดและปรับปรุงความเชื่อเดิมให้ดียิ่งขึ้นบทเรียนสุดท้ายที่บรรดาอัจฉริยะเหล่านี้ส่งถึงเราคือความสำคัญของการรักษาจิตวิญญาณแห่งการสงสัยตั้งคำถามและการจินตนาการในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลและความรู้ที่มักสรุปให้แล้วว่าแน่นอนชัดเจนสิ่งที่ลดลงไปจนอาจจะขาดหายนั่นคือความกล้าที่จะฝันถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และความมุ่งมั่นที่จะทำให้ฝันนั้นกลายเป็นจริงสำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ